ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Another Self Care Vlog นะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูอันเก่าจริงจะแปะหน้าตาไว้ให้นะคะและถ้าใครไม่รู้ว่า Self Care Vlog ของจริงคืออะไร Self Care Vlog ของจริงก็คือจะเป็น Vlog อันหนึ่งที่จริงจะมาแนะนำเทคนิคหลายๆอย่างที่จริงใช้ในการดูแลตัวเองนะคะอย่างรอบที่แล้วเนี่ยจริงแนะนำเรื่องการแบบดูแลเล็บของจริงแบบวิธีตัดเล็บวิธีบำรุงเล็บเรื่องการดูแลผิวกายใดๆเรื่องการกินอะไรอย่างนี้ก็แนะนำซึ่งหัวข้อในวันนี้ของจริงเนี่ยก็จะมีถึงเรื่องการกินอยู่ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจริงจะมาบอกสูตรสมูทตี้ที่จริงชอบทำบ่อยๆแล้วก็อย่างอันนี้ก็คือเป็น overnight oats ที่จริงกินทุกเช้านะคะจริงๆจะเรียกว่าเป็นวิธีลดน้ำหนักก็ไม่เชิงนะจริงไม่เคยมีไอเดียที่ว่าเราจะลดน้ำหนักอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราสามารถสร้างพฤติกรรมการกินหรือว่าสร้างไลฟ์สไตล์ที่มันเฮลตี้อย่างเงี้ยคือมันก็จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแล้วก็น้ำหนักที่มันไม่จำเป็นมันก็ค่อยๆลดลงไปก่อนจริงมาเกาหลีเนี่ยจริงก็หนักประมาณแบบ47-48คือจริงจะเป็นคนที่ร่างเล็กแล้วก็ไม่เคยน้ำหนักแตะ50หนักสุดจะประมาณแบบ48แล้วก็ตอนนี้จริงน้ำหนักคงที่43เลยแล้วก็รู้สึกว่าเรามีแรงขึ้นเรามูดดีขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยนอกจากนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลผิวเพิ่มเติมแล้วก็แนะนำหนังสือที่อ่านช่วงนี้พร้อมกับบอกเทคนิคที่จริงใช้ในการอ่านหนังสือนะคะจริงก็เป็นคนที่ตารางยุ่งมากแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาจริงอ่านจบไปหลายเล่มมากแล้วจริงคิดว่ามันเป็น habit ที่ดีที่สามารถแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำตามกันได้อันนี้จริงพูดหลายครั้งมากๆแต่จะพูดอีกทีนะคะว่าถ้าเรากินน้ำตาลเยอะหรือว่ากินแป้งขาวเยอะเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์กับผิวด้วยนะคะอย่างจริงอย่างเงี้ยเป็นคนที่ผิวอักเสบง่ายยิ่งกินน้ำตาลเยอะยิ่งกินแป้งขาวเยอะเนี่ยมันจะทำให้ผิวอักเสบง่ายแล้วก็สิวอย่างเงี้ยก็คือไม่ค่อยหายนะคะแผลอย่างงี้ก็ไม่ค่อยหายจริงก็พยายามลดระดับการกินน้ำตาลของตัวเองคือปกติจริงไม่ค่อยกินข้าวเยอะแต่ถ้าเลือกได้จริงจะกินเป็นข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องหรือว่าโอ๊ตอย่างเงี้ยคือมันมีไฟเบอร์สูงมันจะทำให้เราอิ่มท้องนานแล้วมันจะทำให้เราไม่ได้อยากกินของจุกจิกระหว่างวันเดี๋ยวจริงจะแนะนำวิธีที่จริงทำ overnight oats ก่อนนะคะข้าวโอ๊ตที่เราใช้เนี่ยจะต้องเป็น raw oats นะคะที่เขาแบบเป็นเต็มเมล็ดแบบนี้อันนี้คือจริงซื้อที่เกาหลีแล้วมันเป็นแบบกล่องใหญ่มากทุกคนแต่จริงก็กินมาสักพักแล้วก็จริงมีการใส่เชียร์ซีดด้วยนะคะเชียร์ซีดมีประโยชน์กับร่างกายมากแล้วก็ทำให้อยู่ท้องด้วยแต่ว่าในวันหนึ่งเราไม่ควรกินเชียร์ซีดเกิน2 tablespoon นะคะไม่ควรเกิน2ช้อนโต๊ะแล้วก็แล้วแต่ว่าจริงอยากกินรสอะไรนะคะถ้าจริงอยากกินรสช็อกโกแลตจริงก็จะใช้ผงโกโก้ถ้าอยากกินรสมัทฉะจริงก็จะใช้ผงมัทฉะแต่ว่าเดี๋ยวจริงจะทำผงโกโก้แล้วก็จะใช้นมอัลมอนด์นะคะจริงก็ไม่ได้ถึงกับแบบชั่งว่าจริงกินกี่กรัมนะจริงจะดูปริมาณจะให้ข้าวโอ๊ตมันอยู่ประมาณ1/3ของแก้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่ข้าวโอ๊ตใส่เชียร์ซีดแล้วเทนมไปเขาก็จะพองขึ้นมามันก็จะแบบได้ปริมาณแบบเยอะหน่อยประมาณนี้นะคะแล้วก็จะใส่เชียร์ซีดผงโกโก้ที่จริงใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบ unsweetened นะคะก็คือไม่หวานปกติจริงจะคลุกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนเช้าค่อยเพิ่มน้ำผึ้งเข้าไปนะคะผงโกโก้ก็แล้วแต่เลยจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องใส่เท่าไหร่จริงก็ใส่สักประมาณนึงแล้วก็อันนี้จริงไม่คำนวณแคลอรี่ในการกินเลยนะจริงก็กินเท่าที่ตัวเองอยากกินแต่ว่าจะเน้นกินของเฮลตี้อันนี้เราก็จะใส่นมอัลมอนด์นะคะเราจะใส่ให้มันท่วมประมาณนี้แล้วก็คลุกคนอาจจะมองว่ามันดูแบบไม่ได้เยอะมากสำหรับอาหารเช้าแต่จริงๆมันอิ่มมากนะบางวันจริงตื่นมาจริงกินได้แค่ครึ่งเดียวแล้วจริงก็ค่อยแบ่งไปกินต่ออีกวันอะไรเงี้ยนี่นะคะ simple มากๆวัตถุดิบนะคะก็จะมี frozen mixed berry จริงๆอยู่ไทยอย่างเงี้ยก็คือมีพวกเบอร์รี่รวมแช่แข็งในซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะมากนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันส่วนเบสน้ำเนี่ยจริงจะใส่เป็น ABC juice นะคะคือ apple beets carrot ถ้าใครจะใช้แค่น้ำ apple อะไรอย่างงี้ก็ได้นะแล้วก็จะมี Greek yogurt นะคะเหตุผลที่จริงชอบใช้ Greek yogurt หรือว่าชอบกิน Greek yogurt เนี่ยเพราะว่าโปรตีนสูงใส่จริงอยากให้มันมีรสบลูเบอร์รี่เยอะหน่อยเดี๋ยวจริงจะใส่ frozen blueberry เพิ่มไปนะคะจากนั้นก็ใส่น้ำผลไม้สมูทตี้จริงก็เป็นสมูทตี้ที่อิ่มท้องเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าดูจากปริมาณผลไม้ที่จริงใส่ไปเนี่ยคือถ้าสมมติเรากินเป็นผลไม้สดมันก็น่าจะอยู่ท้องประมาณนึงจากนั้นจะใส่กรีกโยเกิร์ตนะคะถ้าสมมติว่าทำออกมาแล้วมันเยอะเกินไปจริงก็แค่แบ่งกินแค่นั้นเลยแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปเพิ่มนะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะหวานไปแล้วแต่ว่าน้ำผลไม้ที่เราใส่ไปมันหวานแค่ไหนด้วยเสร็จแล้วก็จะไปปั่นนะคะปกติจริงจะชอบเทแบ่งใส่แก้วไว้เลยนะคะเพราะว่าพวกเครื่องปั่นเนี่ยถ้าเราไม่รีบล้างเขาจะเป็นคราบแล้วล้างออกยาก
นี่วันนี้ตอนเย็นจริงจะต้องออกไปงานนะคะจะต้องใส่เดรสโชว์แขนโชว์จักแร้ใดๆฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีดูแลใต้วงแขนกันถ้าใครติดตามถ้าใครดู IG จริงเนี่ยจะเห็นว่าจริงเป็นคนที่ใส่สายเดี่ยวเกาะอกบ่อยมากจริงก็จะได้รับคำถามเรื่องการดูแลใต้วงแขนบ่อยซึ่งคลิปก่อนหน้าเนี่ยจริงก็มีพูดถึงเรื่องการกำจัดขนของจริงไปแล้วอย่างขนน้องจักเนี่ยจริงก็จะเลเซอร์ออกไปนะคะแต่ก็จะพูดถึงเรื่องผิวใต้วงแขนด้วยว่าคนเราเกิดมาผิวใต้วงแขนไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะเกิดมาแล้วก็มีสีคล้ำบางคนอาจจะมีเนื้อเยอะบางคนอาจจะมีรอยพับอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆอยากให้ normalize กันตรงนี้เพราะว่าอย่างฝรั่งเนี่ยเขา normalize กันมากนะคะเขาไม่ได้มองว่ารักแร้เขาเป็นสิ่งที่ไม่สวยหรือว่าการมีขนเป็นสิ่งที่ประหลาดอะไรเงี้ยคือมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วก็แล้วแต่ว่าเราเกิดมามีผิวแบบไหนแต่ว่าต่อให้เราเกิดมามีผิวใต้วงแขนแบบไหนก็ตามเราก็ยังสามารถดูแลได้เนาะเพราะว่าการดูแลผิวใต้วงแขนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความเรียบเนียนความกระจ่างใสแต่ว่ามันมีถึงเรื่องการดูแลกลิ่นตัวอย่างนี้ด้วยถ้าให้บอกตามตรงเนี่ยแต่ก่อนจริงไม่ค่อยใช้โรลออนเลยนะคะเพราะว่าจริงไม่ค่อยมีปัญหากลิ่นตัวแล้วก็เคยได้ยินว่าคนรีวิวว่าโรลออนตัวนี้ใช้แล้ววงแขนดำเราก็แบบไม่อยากเสี่ยงใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้โรลออนดีๆคือเยอะมากทุกคนใช้แล้วรักแร้ดูเนียนขึ้นจริงๆแล้วก็ผิวดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆอันนี้จริงจะโชว์โรลออนที่จริงใช้ช่วงนี้นะคะบอกก่อนว่าตัวนี้จริงตั้งใจทาทุกวันแล้วลองใช้จริงแล้วเก็บผล before after ไว้นะคะเดี๋ยวจะมีโชว์ให้ดูด้วยและคิดว่ามันเห็นผลดีประมาณนึงเลยทุกคนบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าตาน้องนะเพราะว่าเขาเป็นโรลออนที่เพิ่งออกใหม่จากไรโซนาและที่สำคัญทุกคน G Idol เป็นพรีเซนเตอร์ถ้าใครไม่คุ้นชื่อ G Idol เดี๋ยวจริงจะแปะเพลงให้ฟังนะคะก็จะมีแบบเพลง Queen Card อย่างเงี้ยที่แบบบูมมากแมสมากแล้วเมมเบอร์แต่ละคนก็คือเก่งมากแซ่บมากนะคะทุกคนแล้วพอพูดถึง G Idol จริงลืมบอกไปว่าจริงเคยเจออูกีตัวจริงนะคะเดินสวนกันที่กาโรซูกิวเขาใส่หมวกปิดหน้าประมาณนึงแต่ไม่ได้ใส่แมสแต่มองก็รู้เลยว่าเป็นไอดอลเพราะว่ามีออร่าไอดอลออกมาแล้วพอเห็นหน้าปุ๊บโอ้อูกี G Idol จริงคิดว่าการเลือก G Idol มาเป็นพรีเซนเตอร์โรลออนเป็นสิ่งที่แบบเหมาะสมมากเพราะว่าอย่าง G Idol เนี่ยก็คือเป็นวงที่ represent ความมั่นใจ confidence empower ให้คนมีความมั่นใจตามอย่างเพลง Queen Card อย่างเงี้ยความหมายดีมากนะคะฟังแล้วแบบอ๋อฉันก็เป็น Queen Card เหมือนกันใครๆก็เป็น Queen Card และอย่างช่วงที่เขาโปรโมทเพลง Queen Card เนี่ยนอกจากเพลงจะแบบช่วยเสริมความมั่นใจแล้ว outfit ก็คือมีความ relate กับเนื้อเพลงนะคะเหมือนเขาอยากเน้นเรื่องความมั่นใจซึ่งแบบพอฟังเพลงรู้ความหมายพอดู performance เขามันก็ทำให้นี่รู้สึกว่าคนเราคนมีความมั่นใจอยากแต่งตัวอะไรก็แต่งอยากเป็นอะไรก็เป็นคือตอบโจทย์การเป็นพรีเซนเตอร์โรลออนมากเพราะว่าอย่างเลโซนาเนี่ยก็คือเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ผู้หญิงมีความมั่นใจมากขึ้นในการแต่งตัวทาแล้วเราก็สามารถใส่ชุดแซ่บๆไปเต้นเพลง Queen Card ได้อย่างมั่นใจโรลออนตัวนี้เขาก็ชื่อว่า Resona Vitamin Plus Bright นะคะมีส่วนผสมของ Super Witch Serum สิ่งที่จะช่วยให้ผิวใต้วงแขนเรากระจ่างใสขึ้นเนี่ยก็คือการผัดเซลล์ผิวนะคะและอย่างโรลออนตัวนี้คือเขาจะมีวิตามิน C E แล้วก็ B3 จะช่วยผัดเซลล์ผิวที่ค้ำเสียทำให้ผิวรักแร้เราเนี่ยมีความกระจ่างใสแล้วก็ขาวโกลว์มากขึ้นเป็นส่วนผสมที่เหมือนวิตามินที่อยู่ในสกินแคร์บำรุงผิวหน้าเราเลยก็คือแบบมาครบแล้วตัวนี้เขาบอกว่าเราจะสังเกตว่ารักแร้เราดูโกลว์ขึ้นใน4วันนะคะจึงเก็บผลไว้ให้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นเดี๋ยวไปดู before after กันอันนี้ before นะคะจริงไม่ค่อยมีปัญหารักแร้ค้ำแต่ว่าจะมี texture บ้างให้เห็นนี่ก็เริ่มเก็บผลตั้งแต่วันแรกที่ใช้เลยอันนี้เข้าวันที่4ที่ทดลองใช้เดี๋ยวเรามาดูผลกันที่สังเกตได้เลยคือรักแร้มีความกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงนะคะจะมีความโกลว์ texture ใดๆอย่างนี้ก็ดูเนียนขึ้นแล้วจริงก็ทาวนไปทุกวันนะคะแล้วกลิ่นโรลออนก็หอมๆด้วยกลิ่นกายใดๆก็ไม่มีและอันนี้คือผลลัพธ์หลังใช้2สัปดาห์นะคะคือรักแร้ผ่องขึ้นจริงทุกคนดูกระจ่างใสแล้วก็โกลขึ้นแล้วก็ดูเนียนขึ้นนะคะคือแต่งตัวแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบมั่นใจคิดว่าเวิร์กเลยดีงามแล้วตัวนี้เขาช่วยลดเหงื่อแล้วก็ระงับกลิ่นกายได้ยาวนานถึง72ชั่วโมงนะคะแล้วไม่มีแอลกอฮอล์นะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลด้วยเพราะว่าบางคนใช้โรลออนแล้วมีแอลกอฮอล์เงี้ยกลายเป็นว่ารักแร้ดูค้ำขึ้นแต่ตัวนี้จริงใช้แล้วรักแร้ดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆใครที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้โรลออนเลซาน่าตัวนี้เขาก็มีขายที่โลตัสบ้านเรานะคะใครสนใจก็สามารถไปจัดกันได้จึงคิดว่าเป็นอีกหนึ่งโรลออนที่ดีมากยังไงทุกคนก็ไปลองใช้ดูกันได้แล้วอย่างเรื่องการใส่เสื้อใส่เดี่ยวเกาะอกยังไงให้สวยเนี่ยนอกจากดูแลผิวใต้วงแขนแล้วจริงก็จะพูดถึงเรื่องแบบสรีระตรงนี้ด้วยนะทุกคนคือจริงเป็นคนที่มีไหล่ประมาณหนึ่งแล้วก็จริงจะนั่งตัวตรงแบบอะไรประมาณนี้นะคะให้มันเป็นนิสัยสรีระมันก็จะดูสวยทุกคนไม่ใช่ว่าเรานั่งแบบห่อไหล่เงี้ยมันก็ไม่สวยปะเราก็ต้องดูแลโพสเจอร์เราให้สง่าด้วยตอนเด็กจริงออกกำลังกายหลายอย่างเยอะมากหลายปีนะคะมันก็เลยจะทำให้แบบส่วนตรงนี้ดูเป็นรูปเป็นทรงหน่อยถ้าสมมติใครอยากใส่เสื้อใส่เดี่ยวเกาะอกดูสวยก็แนะนำให้ลองหาเวิร์กอัลที่ช่วยให้แบบหัวไหล่สวยหายปลาร้าดูสวยด้วยแล้วก็อย่างจริงเนี้ยถ้าสมมติว่าน้ำหนักจริงขึ้นเยอะบางทีหายปลาร้ามันก็หายไปเหมือนกันทุกคนแต่ว่าถ้าผอมลงหายปลาร้าก็จะเห็นชัดขึ้นแต่ถ้าสมมติใครอยากได้ทางลัดก็อาจจะแบบคอนทัวร์หายปลาร้าตามเงาอย่างเงี้ย
มันก็จะทำให้ดูผอมลงได้นะคะเป็นช็อตคัทเดี๋ยวจริงขออนุญาตไปงานแล้วเราจะมาแนะนำหนังสือก่อนนอนกันนะคะโอเคทุกคนจริงกลับมาจากอีเวนต์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำหนังสือที่อ่านช่วงนี้แล้วมันดีมากกันจริงคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตจริงจะทำเป็นอีกคลิปแยกให้นะคะเป็นคลิปแนะนำหนังสือไปเลยแต่เดี๋ยวจะแนะนำที่เพิ่งอ่านจบไปเมื่อไม่นานมานี้ก่อนจริงๆมีอัพในสตอรี่ IG ไปแต่ว่าถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวเราจะมาพูดในนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวเริ่มจากหนังสือภาษาอังกฤษก่อนนะคะจริงๆเล่มนี้มีแปลไทยนะคะเดี๋ยวจริงจะแปะลิงก์ใดๆไว้ให้ใต้คลิปโอ้ my god ทุกคนอันนี้เป็นเล่มที่แบบต้องอ่านจริงๆอะจริงๆตอนที่จริงเรียนโรงเรียนนานาชาติเนี่ยครูประจำชั้นเคยบอกแล้วว่าแบบให้อ่านเล่มนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นจริงก็แบบทำไมเราจะต้องแบบ win friends ทำไมเราจะต้องเอาใจคนอื่นทำไมเราต้องไป influence แบบคนอื่นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้อ่านจนแบบเนี่ยโตมาผ่านมาเป็น10 ปีแล้วเพิ่งมีโอกาสอ่านแล้วมันดีมากทุกคนรู้งี้น่าจะอ่านนานแล้วจริงๆเล่มนี้เขามีมาตั้งแต่ปี1936แล้วนะคะแต่มันเป็นหนังสือในตำนานที่ทุกคนยังสามารถอ่านได้ในยุคปัจจุบันนะคะถ้าดูแค่ชื่อปกเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเทคนิคที่เราน่าจะไปใช้แค่ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้ได้แต่พออ่านเนื้อหาข้างในอ่ะเขาพูดถึงการแอพพลายในการทำธุรกิจต่างๆการคุยธุรกิจให้ประสบความสำเร็จหรือว่ายกตัวอย่างเคสของประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแล้วเขามีตัวอย่างให้แบบเยอะมากว่าเราควรใช้คำพูดแบบไหนอ่านแล้วทำให้เรากลายเป็นคนที่ประนีประนอมในการพูดมากขึ้นอย่างจริงเนี้ยคือพอโตขึ้นอ่ะจริงก็พยายามใช้คำพูดให้มันแบบประนีประนอมใช่ไหมแต่ว่าบางทีเราก็เอาชนะอารมณ์เราไม่ได้บางทีเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันทำผิดอ่ะเราต้องว่าเขาแต่ว่าไปแล้วมันได้อะไรนอกจากจะไปทำร้ายความรู้สึกคนนั้นแล้วบางที performance ของคนนั้นมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นก็ได้แบบสมมติเรามีลูกน้องเนี้ยลูกน้องทำไม่ดีเราว่าเขาก็อาจจะ improve เขาอาจจะพัฒนาขึ้นได้แต่ว่ามันอาจจะไปสร้างบาดแผลในจิตใจเขาได้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะใช้วิธีอื่นในการพูดที่ไม่ต้องทำร้ายจิตใจกันแล้วมันอาจจะช่วยสานสัมพันธ์ให้ดีแล้วยิ่งเราแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัวมันก็อาจจะช่วยทำให้การทำงานร่วมกันมัน efficient มากขึ้นเล่มนี้คืออ่านแล้วรู้สึกเหมือนแบบจะทำให้เราเป็นคนดีมากขึ้นแล้วก็จะช่วยเรื่องสกิลการ socialize ด้วยนะคะเป็นแบบ must read นะคะต่อมาอีกเล่มที่จริงยกให้เป็นแบบ top 3 เลยคือเล่มนี้นะคะ oh my god ทุกคนอันนี้เป็นอีกเล่มที่พูดถึง habits จริงจะมีหนังสือ habits ที่เคยแนะนำไปจะเป็น the power of habits แล้วก็ atomic habits นะคะแต่อย่างเล่มนี้คือเป็นเล่มที่เขียนโดยคนญี่ปุ่นที่เขาจบโทจิตวิทยาที่เคมบริดจ์แล้วเขาเรียบเรียงมาเป็น50เทคนิคที่จะช่วยให้เราแบบ take action เลยไม่ต้องคิดเยอะทำให้เรา organize ชีวิตได้ดีขึ้นวางแผนใดๆได้ดีขึ้นเป็นระบบมากขึ้นถ้าใครเป็นคนที่แบบ take action มากๆอยู่แล้วก็อาจจะมีคุณสมบัติที่เขาเขียนไว้ในเล่มนี้ด้วยก็ได้แต่ว่าจริงคิดว่าการอ่านเล่มนี้มันจะทำให้ช่วยกระตุ้นได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าหลังจริงอ่านเล่มนี้จริงเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นทุกคนจริงแบบ productive มากขึ้นจริงทำอาหารกินเองจริงแบบออกไปข้างนอกไปตัดคลิปข้างนอกอะไรอย่างนี้ด้วยเล่มที่ดีมากจริงๆทุกคนอยากให้อ่านมีคนดูที่อ่านตามจริงแล้วมาแบบรีวิวให้เรียบร้อยแล้วว่าเขาชอบมากเหมือนกันนะคะอ่านก่อนรู้ก่อนทุกคนใครที่กำลังมองหาหนังสือที่ช่วยพัฒนาตัวเองใครที่กำลังหมดไฟแนะนำเล่มนี้เลยส่วนอีกเล่มที่จริงกำลังอ่านอยู่แล้วเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นคือ Manifest นะคะ Manifest เนี่ยจริงๆก็เป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่เขาก็มีแปลไทยด้วยจริงอยากอ่านเร็วๆก็เลยซื้อหนังสือภาษาไทยมานะคะช่วงเนี้ย manifestation เป็นสิ่งที่คนพูดถึงเยอะมากจริงๆก็รู้อยู่ประมาณหนึ่งว่ามันคืออะไรแต่ว่าไม่ค่อยได้ศึกษาอะไรขนาดนั้นเพราะว่าก่อนที่จริงจะอ่านเล่มนี้ถ้าให้คิดเป็นแบบเชิงลอจิกอะเราก็จะมองว่ามันเหมือนแค่เราแบบจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันมีหลักการวิทยาศาสตร์ที่รับรองด้วยเช่นแบบถ้าเรานึกภาพว่าในอนาคตเราจะเป็นอย่างนี้เราจะเป็นคนแบบนี้ที่ทำแบบนี้มีวิชวลบอร์ดที่ชัดเจนมันจะไปปรับให้สมองเราเนี่ยโฟกัสแล้วก็จะมุ่งไปในทิศทางนั้นมันไม่ใช่อะไรที่แบบงมงายมันอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยย้ำให้ตัวเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เราวาดไว้เพราะการที่เรานึกภาพเป้าหมายของเราทุกวันเนี่ยมันก็จะทำให้เราไปในทิศทางที่จะไปถึงเป้าหมายเราได้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกเล่มที่กำลังอ่านอยู่นะคะยังอ่านไม่จบแต่เล่มนี้ก็เป็นเบสเซลเลอร์ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยเหมือนกันใครที่มองหาหนังสืออ่านก็ดูเล่มนี้ด้วยก็ได้โอเคหนังสือคร่าวๆที่จริงอ่านช่วงนี้ก็มีประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจริงจะพูดถึงเทคนิคที่จริงใช้ในการอ่านหนังสือนะคะจริงคิดว่าจริงเป็นคนที่อ่านหนังสือค่อนข้างจะเร็วนะในวันหนึ่งจริงสามารถอ่าน80 ถึง 100 หน้าได้แบบสามารถโฟกัสแล้วก็อ่านรวดเดียวได้เลยวิธีที่จริงใช้ปกติเนี่ยไม่อ่านในความเงียบไปเลยจริงก็จะเปิดเพลง classical music นะคะที่จริงแนะนำบ่อยๆแล้วก็ถ้าถามว่าเอาเวลาไหนมาอ่านเนี่ยจริงมีเทคนิคที่แบบช่วยปรับนิสัยตัวเองก็คือปกติเนี่ยเราติดมือถือกันมากเนาะอย่างจริงเนี้ย screen time ก็คือเยอะมากเป้าหมายของจริงก็เลยจะเป็นการ
การลดสกรีนไทม์ของตัวเองฉะนั้นถ้าสมมติจริงหยิบมือถือมาแล้วจริงถ่าย IG ถ่าย TikTok จริงจะแบบไม่ได้แหละถ้าเราจะถ่ายงี้เราอ่านหนังสือดีกว่าใช้เวลาที่เรานั่งถ่ายโซเชียลเนี่ยมาอ่านหนังสือจริงๆมันก็จะมีพวกอีบุ๊กอะไรอย่างงี้ด้วยแต่จริงจะชอบเป็นหนังสือเล่มๆมากกว่าเพราะว่าพอเราอ่านหนังสือที่เป็นเล่มเนี่ยเราจะโฟกัสอยู่ที่หนังสืออย่างเดียวบางทีถ้าเราอ่านอีบุ๊กใน iPad แล้วเราไม่ได้ปิดโนติอะไรบางทีมันก็จะมีสิ่งที่แบบมารบกวนเราโนตินู้นนี้จริงก็เลยชอบอ่านเป็นหนังสือเป็นเล่มมากกว่านะคะมันจะได้เป็นการเพิ่มสมาธิด้วยแล้วก็จริงๆ30 นาทีหลังตื่นนอนเป็นเวลาที่เราสามารถรับข้อมูลได้ดีมากๆนะคะถ้าตื่นมาแล้วเล่นมือถือเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ในวันนั้นของเราสมาธิสั้นจริงๆนี้พอตื่นมาจริงจะไปหยิบข้าวโอ๊ตของจริงมาแล้วจริงก็อ่านหนังสือไปแล้วก็กินไปด้วยนะคะเพราะว่านี่เป็นคนที่ตื่นมาแล้วหิวเลยก็จะต้องกินอะไรด้วยแต่ว่าถ้าจะกินไปถ่ายมือถือไปมันจะทำให้วันนั้นของจริงมันแบบไม่ productive เท่าที่ควรก็เลยจะต้องอ่านหนังสือนะคะ self care vlog วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนดูคลิปนี้แล้วจะทำให้ดูแลตัวเองมากขึ้นมีแรงมากขึ้นสำหรับจริงสิ่งที่ช่วยได้มากตอนนี้คือการออกไปเดินเล่นข้างนอกแล้วก็การอ่านหนังสือนะคะแล้วก็การกินของดีๆด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอด้วยช่วงนี้จริงก็นอนวันละ7 ชั่วโมงอย่างต่ำนะคะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะได้รับการพักผ่อนที่ดีและมีแรงใช้ชีวิตแรงทำอะไรหลายๆอย่างก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะถ้าใครอยากให้ทำ self care หัวข้อไหนในคลิปหน้าอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็ถ้าใครมีหนังสือแนะนำจริงก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะจริงเพิ่งสั่งหนังสือเพิ่มไปอีก6 เล่มเหมือนกันแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ